ศบาลตำบลนาตาล่วงขอเชิญชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีแม่น้ำตรังชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างวันที่ 2-4 สิงหาคมนี้ที่แม่น้ำตรังบริเวณหน้าเขา3 บาทตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันที่หน้าจอช่อง 11 NBT South